สวัสดีครับวันนี้เราจะมาตอนกิ่งมะกรูดนะครับก็ต้นนี้ก็ปลูกมานานละน่าจะสัก15 ปีแต่เป็นต้นที่ปลูกในกระถางนะครับมีอยู่2 ต้นนี่ก็เพิ่งเอาออกมาจากชั้นใต้ดินเพราะหน้าหนาวต้องเอาไปเก็บไว้ในบ้านแล้วเอาออกมาก็ตัดกิ่งออกนะครับแล้วมันก็เริ่มที่จะแตกอะไรยอดขึ้นมาละแต่เหลือกิ่งไว้ที่จะมาทำมาตอนแล้วก็จะได้มีต้นใหม่เผื่อใครขอบ้างแล้วว่าเผื่ออยากมีเยอะขึ้นบ้างนะครับกิ่งที่เราจะทำก็เป็นกิ่งนี้นะครับนี่นะครับกิ่งนี้ยาวมากแล้วก็สิ่งที่น่าสนุกคือคิดว่าจะทำเป็น3สัก2 ช่วงหรือ3 ช่วงนะครับจากทำตรงนี้ละอันนะแล้วก็ประมาณนี้แล้วก็อาจจะมีอีกอันตรงนี้เดี๋ยวดูก่อนนะแล้วก็เดี๋ยวจะมาดูกันว่าทำยังไงแล้วก็อีกประมาณเดือนหนึ่งก็จะกลับมาดูนะครับว่าติดหรือเปล่าแล้วการที่ทำ3 ตอนอย่างนี้มันจะติดยังไงนะโอเคอุปกรณ์นะครับมีคัตเตอร์อันนี้ผมเอาแอลกอฮอล์เช็ดเมื่อวานนี้นะครับแต่ก็พอก็ก่อนทำก็ควรที่จะเช็ดแอลกอฮอล์เผื่อมันจะมีเชื้อโรคอะไรเพื่อไปติดต้นมะกรูดแล้วก็มีดินใส่ถุงอันนี้เราจะแบ่งเป็นสองถุงก็ตัดครึ่งนะครับแล้วก็มีเชือกก็เชือกฟางเชือกอะไรก็ได้บางคนเขาก็ใช้ซิปไทยนี่ก็ได้นะครับมันก็แพงขึ้นไปหน่อยแต่ก็สะดวกแล้วแต่ชอบนะถ้ามีกรรไกรตัดกิ่งไม้ก็ทำให้มันสะดวกขึ้นนะครับเพราะว่าเราต้องเล็มพวกใบหนามแล้วก็อาจจะมีกิ่งอะไรออกเพื่อที่จะทำให้มันสะดวกขึ้นตรงนี้ผมก็เล็มอะไรออกหลายๆอย่างแล้วนะครับ ก็ค่อนข้างจะพร้อมที่จะทำแต่ผมแนะนำให้ตัดหนามออกนะครับ เพราะว่ามันจะตามเราเนาะคือถ้าต้นบางต้นมันมีกิ่งเยอะเนี่ยกิ่งรอบๆก็ตัดหนามได้นะครับเพราะว่าเวลาทำเราต้องมัดต้องอะไรมันมีสิทธิ์ที่จะไปโดนได้ง่ายมันก็ไม่เป็นไรหรอกแต่ว่ามันก็เจ็บนิดหน่อยนะไม่โดนก็ดีโอเคเราจะมาทำตรงนี้นะบางคนก็ใช้ยาเร่งรากนะครับแต่ว่าก็เท่าที่ทำดูมันก็ไม่ได้จำเป็นเท่าไหร่ก็จะไม่ใช้แล้วกันนะโอเคเราจะเตรียมกิ่งก่อนแล้วกันนะอันนี้เราทำกันตรงนี้แล้วเดี๋ยวเราเตรียมจุดต่อไปก่อนลงมาอีกสักหน่อยก็ประมาณนี้นะแล้วก็ตัดใบออกตรงที่จะทำโอเคเรามาเริ่มกันกับกิ่งแรกนะครับก็ใช้มีดหรือคัตเตอร์ก็ได้นะครับบากให้รอบเสร็จแล้วก็เว้น
ลงมาสัก1 นิ้วแล้วก็บากอีกนะครับเอาให้รอบนะครับแล้วก็เอาปลายมีดหรือว่าเล็บก็ได้นะครับกรีดไปตรงกลางแล้วก็เพื่อที่จะลอกออกเสร็จแล้วเราก็ขูดไอ้ตรงที่เราลอกเนี่ยนะครับขูดให้รอบเห็นไหมคือต้นไม้นี่นะครับมันจะดูดน้ำจากรากเนี่ยขึ้นไปบนที่ใบคือน้ำเลี้ยงขึ้นไปที่ใบแล้วมันดูดตรงกลางต้นพอใบมันสังเคราะห์แสงอะไรเสร็จมันก็จะส่งน้ำคืนรากแล้วมันจะส่งตรงขอบนอกนะครับการที่เราขูดรอบนอกเนี่ยมันก็จะทำให้การส่งน้ำกลับไปที่รากทำไม่ได้พอทำไม่ได้ปุ๊บฮอร์โมนทั้งหลายที่มันคั่งอยู่ตรงเนี้ยมันก็จะออกมาเป็นรากนะครับขูดให้รอบนะครับถ้าท่อน้ำเลี้ยงรอบนอกนี่ขาดมันไม่หมดมันก็ไม่ติดนะครับมันคือน้ำมันก็ไหลกลับลงไปที่รากเหมือนเดิมแล้วถ้าจากประสบการณ์ผมคือเวลาทำนี่ควรทำช่วงที่อากาศมันชื้นหน่อยนะครับเพราะว่าถ้าเป็นช่วงที่มันแห้งหรืออะไรเงี้ยคือคนที่อยู่เมืองนอกก็อาจจะมีปัญหาเรื่องนี้ว่ามันแห้งเกินแล้วทั้งดินที่พอกอยู่กับน้ำที่เลี้ยงต้นไม่พออยู่แล้วเนี่ยมันจะทำให้กิ่งเนี่ยกรอบไปแล้วก็ไม่ติดคือน้ำมันไม่พอว่างั้นเถอะโอเคอันแรกผมเสร็จแล้วนะครับผมจะไปอันที่2อันที่2เดี๋ยวเราเปลี่ยนมุมนิดนึงนะประมาณนี้ตรงนี้นะโอเคเหมือนเดิมครับก็บากโอเคบากตรงนี้โอเคบากให้รอบบางทีก็มีบางคนเขาก็มีเครื่องมือนะครับเครื่องมือที่จะมาบากให้รอบอย่างสะดวกถ้าใช้มีดมันก็โอเคแต่ก็มันก็ต้องหมุนมีดให้รอบต้นนะบางทีมันก็ลำบากเราก็กรีดลงไปนะครับกรีดเสร็จแงะเอามีดเนี่ยแงะเปลือกออกมานี่นะเห็นไหมครับแล้วเราก็ขูดคือผมก็ทำทุกปีนะครับแต่ว่าไม่ได้ทำเยอะก็ทำปกติทำ2 อันติดอันหนึ่งนะ แต่ก็มีต้นที่แบบยกให้พี่ให้น้องให้ก็เป็นพี่นะมีแต่พี่ยกให้คนอื่นไปแค่2 ต้นนี้ก็ใบก็เยอะแล้วนะครับผมก็กินไม่ทันไม่ค่อยได้ทำอาหารไทยจริงๆนะที่ใช้ไม้ขูดเยอะๆบางทีทำแกงทำอะไรก็ใบ2 ใบไม่ใช่ใบ2 ใบก็แบบ
5-6 ใบก็พอนะครับโอเคโอเคเดี๋ยวผมจะทำอีกอันแต่ว่าไม่ต้องดูนะครับเดี๋ยวผมจะหยุดไว้ก่อนโอเคนะครับเราพร้อมแล้วนะครับที่จะครอบดินใส่ถุงก็มีอย่างหนึ่งที่ลืมบอกคือเวลาเลือกกิ่งเนี่ยเลือกกิ่งที่ไม่อ่อนเกินไปเราไม่มีกิ่งใหม่นะครับนี่เพราะผมเพิ่งตัดไปแต่ว่าอ่าอย่าเลือกกิ่งที่อ่อนแล้วก็อย่าเลือกกิ่งที่แตกลายงาแล้วอย่างอย่างนี้นะครับอย่างอย่างนี้นะครับไม่ควรทำดูสิมีตัวอย่างอีกไหมอย่างนี้นะครับเห็นไหมว่ามันมีลายสีน้ำตาลเนี่ยนี่แก่เกินโอเคครับเรามาดูกันเลยนะครับกิ่งแรกที่เราจะทำกันถุงที่ผมเตรียมไว้มันออกแนวยาวผมก็จะมาตัดครึ่งนะครับเพื่อที่จะใช้ได้2 กิ่งต่อถุงถ้าถุงที่เพื่อนๆมีมันพอดีก็แค่บากเอาไว้บากเฉยๆนะครับให้มันพอกกิ่งได้เท่านั้นเชือกก็เตรียมเอาไว้นะครับให้มันตัดให้มันพอดีเป็นท่อนๆเราจะเอามามัดถุงที่มีดินอยู่ข้างในขั้นตอนก็ไม่ยากนะครับเอาถุงที่เราเตรียมไว้เอาดินพอกแผลที่เราบากแล้วก็เอาเชือกมัดทำตอนแรกอาจจะรู้สึกไม่ถนัดนะครับแต่ว่าทำไปเรื่อยๆก็จะเก่งขึ้นเองดินที่ใช้ก็เป็นดินที่มีขุยมะพร้าวเยอะนะครับหรือดินที่ค่อนข้างจะอุ้มน้ำไม่แห้งง่ายแล้วก็ไม่ชื้นจนเกินไปเราก็ใส่น้ำให้พอดีนะครับถ้าน้ำเยอะไปเราก็บีบออกได้ให้ให้ดินรู้สึกปัดหมาดหมาดครับโอ้ผมทำหักแล้วนะครับก็แทนที่จะทำ3 ช่วงก็จะมาทำเป็น2 ช่วงนะครับเพราะว่าปลายหักไปโอเคเรามาดูกันอีกทีนะครับลองรอบ2ว่าจะสำเร็จหรือเปล่าตั้งท่าให้ดีนะครับแล้วก็พอกเหมือนเดิมพอกก็เอาเชือกมัดให้ค่อนข้างจะแน่นนะครับให้ถุงมันหมุนไม่ได้นะครับถ้าไม่แน่นมันก็ไม่ติดนะครับเพราะว่ามันหมุนไปหมุนมาแล้วลากที่ออกมามันก็อาจจะขาดพอมัดอันแรกได้ก็สบายนะครับเพราะว่าไม่ต้องจับถุงเอาไว้ก็มัดอีกอันหนึ่งมัดกี่กี่ทีก็ได้ครับให้มันแน่นแล้วก็ให้ถุงมันปิดคือไม่ให้ดินที่อยู่ข้างในเสียความชื้นได้ง่ายถ้าถุงมันอ้าๆหรือว่ายังไงก็เอาาแผ่นฟิล์มพลาสติกแรปนะครับมาทับไปอีกรอบก็ได้ครับอันนี้ก็ผูกอีกสัก1 ทีน่าจะแน่น
อเคมาดูกันอีกทีนึงนะครับ ดูหลายๆทีจะได้ชำนาญครับดูหลายๆมุม ก็เหมือนเดิมเอาถุงที่เราเตรียมไว้มาพอกตรงที่แผลนะครับ ให้ดินหุ้มแผลที่เราบากเอาไว้ แล้วก็เชือกมัดเหมือนเดิม ก็พอมัดเส้นเชือกเส้นแรกเสร็จก็ค่อนข้างจะสะดวกขึ้นเยอะ เพราะว่าไม่ต้องมือหนึ่งไม่ต้องจับถุงนะครับ ก็เหมือนที่ผมเคยบอกไว้แล้วกิ่งที่ไม่ได้อยู่ใกล้ๆกิ่งอื่นจะทำสะดวกนะครับ เพราะว่ามันจะไม่มีหนามไม่มีสิ่งกีดขวางเวลาเรามัดเชือกนะครับนี่ผมมัดสามเส้นโอเคนะครับเดี๋ยวอีกสักเดือนหนึ่งเราจะกลับมาดูกันว่าจะติดไม่ติด2 อันนะกิ่งเดียวกัน2 ช่วงตอนแรกจะทำ3แต่มันหักไป โอเคแค่นี้นะครับสวัสดีครับเรากลับมาดูผลงานมะกรูดที่เราตอนเอาไว้ครับหลังจากเวลาผ่านไป7 อาทิตย์เกือบ2 เดือนนะครับตอนแรกผมบอกว่าเดือนเดียวแต่ว่ามันต้องใช้เวลานานกว่านั้นก็สังเกตได้ง่ายๆนะครับกิ่งที่เราทำไว้ถ้ามันไม่แห้งไม่เหี่ยวไปหลังจากเดือนหนึ่งมันก็เปอร์เซ็นต์ที่จะเป็นไปได้มีรากแตกออกมาก็ค่อนข้างจะสูงนะครับอันนี้คืออีกอันหนึ่งมืดหน่อยนะแต่สังเกตดูนะครับ เราเห็นรากมันออกมาแล้วนะครับ อันนี้ก็ถือว่าผ่านนะครับ แล้วอันนี้อีกอันหนึ่งก็เห็นรากมันเหมือนกันนะครับ ก็คือกิ่งนี้ที่ทำเป็น2 ตอนอันบนอันล่างจริงๆจะทำ3แล้วก็อันปลายหักไปนะครับ ตอนทำถ้าจำกันได้ แล้วอันนี้อีกต้นหนึ่งก็เดี๋ยวจะดูกันว่ามีรากออกมาหรือเปล่าครับยังไม่ได้ดูเพราะว่าหรือว่ามันไม่มีก็ไม่ทราบคือก็ดูจากกิ่งก็ยังไม่ตายนะครับรากก็อาจจะมีแต่ว่ายังมองไม่เห็นจากตรงนี้เดี๋ยวแกะออกมาดูดีกว่าคือสองกิ่งนี้สองกิ่งที่อยู่บนต้นนี้เราค่อนข้างจะชัวร์นะครับเพราะว่าเราเห็นนี่แมงอะไรเนี่ยเราเราเห็นว่ามันมีรากเราก็จะตัดให้ใกล้ถุงมากที่สุดครับนี่ออกมาแล้วนะครับ1 อัน
ทำกิ่งอ่อนหักไปไม่เป็นไรครับโอเคเดี๋ยวเราค่อยมาแก้ไขตรงนี้นี่นะครับได้ละแล้วเดี๋ยวไปดูกันแกะถุงออกมาดูว่าในนั้นมีรากยังไงนี่นะครับเราจะตัดเลยนะครับไม่สนแล้วนะครับว่าจะมีหรือไม่มีถึงเวลาปุ๊บโอ้มีรากครับนี่เห็นรากอยู่อันนี้ก็เวิร์กค่อนข้างจะมั่นใจว่ารอดนะครับเพราะว่ารากโผล่มาตรงนี้ละโอเคผมก็เตรียมกระถางไว้3 กระถางนี่นะครับ3 กระถางเพื่อ3 กิ่งเราทำ4 กิ่งนะครับแล้วก็กิ่งหนึ่งตายไปกิ่งที่ไม่รอดก็สังเกตง่ายๆนะครับมันจะแห้งคาต้นใบมันจะแห้งแล้วก็จะกรอบถึงแม้ว่าตอนที่ทำแรกๆจะมีกิ่งอ่อนแตกออกมาก็ไม่ได้หมายความว่าจะมีรากงอกนะครับโอเคเราจะมาดูกันนะครับผมจะตัดใบที่อยู่ต่ำๆนี่ออกก่อนดีกว่าหนามก็ตัดด้วยก็ดีนะครับแล้วก็หากรรไกรคมๆตัดเชือกที่เรามัดเอาไว้เชือกนี้ก็เป็นเชือกที่ย่อยสลายได้ตามธรรมชาตินะครับก็ไม่ต้องกลัวถ้าจะทิ้งไว้ในสวนแต่พลาสติกเอากลับไปเอาไปทิ้งขยะก็ดีครับนี่นะครับเห็นไหมว่ารากมันออกมามีรากนี่นะครับดินไม่พอก็กดให้แน่นๆนะครับเพราะว่ามันรากมันยังลงไม่ลึกรากมันยังสั้นอยู่มันไม่มีที่จะเกาะแล้วก็ไปวางไว้ที่ไม่มีอะไรมาชนแล้วก็ลมไม่ค่อยแรงโอเคเสร็จไปอันหนึ่งนะครับโอเคกิ่งต่อไปนะครับกิ่งนี้รากก็ออกเหมือนกันนี่นะครับก็เหมือนเดิมครับตัดอันนี้ตอนทำครั้งแรกรู้สึกว่ามัดไว้ไม่ดีนะครับผมก็เอาแรปพลาสติกแรปมาพันไปอีกชั้นหนึ่งมันจะได้เก็บความชื้นเผื่อคือการไม่ให้ดินข้างในมันแห้งนะครับก็ทำไงก็ได้นะครับมันที่จะทำให้ดินข้างในยังชื้นอยู่ยุงเยอะนะครับอันนี้ออกก่อนลากออกคือว่าโอเคจะใส่ไปแล้วกดให้แน่นๆมันจะได้ไม่โยกนะครับมันยังเหมือนกับว่ารากมันยังสั้นอยู่แล้วก็ต้นไม้มันก็จะเหมือนกับซัพพอร์ตตัวเองได้ยังไม่ดีก็กดไว้ให้มันแน่นๆแล้วเดี๋ยวพอรากมันโตลงไปในดินมันก็จะดีขึ้นครับยุงเยอะอันสุดท้าย
ก็ต้องทำไว้หลายอันนะครับ เพราะว่ามันไม่ได้ผล100%อันนี้จะเห็นชัดนะครับว่ารากมันออกมายังไงนี่นะครับ ออกมาเห็นแผลที่เรากรีดเอาไว้ที่เราบั้งเอาไว้เนี่ยขั้นตอนนี้ก็ไม่ยากง่ายๆครับเอาต้นไม้ใส่กระถางโอเคครับนี่นะครับต้นขวานี่ไม่ใช่ต้นขวานี่ทำไว้ปีที่แล้วนะครับอันนี้ครับ1นี่ต้นที่2แล้วนี่ต้นที่3ทำ4ได้3ก็ปกติทำ2ได้1อะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ถ้าเพื่อนๆจะทำกันก็ทำไว้หลายๆอันหน่อยมันอาจจะพลาดกันบ้างอะไรบ้างพอใส่กระถางปุ๊บก็รดน้ำหน่อยนะครับมันจะได้ช่วยให้ดินชุ่มแล้วก็รากจะได้เติบโตลงไปในดินที่อยู่ในกระถางนะครับดินนี่ถ้าจะเหนียวนะครับน้ำไม่ค่อยลงโอเคแค่นั้นแหละครับไม่มีอะไรมากก็หรือแนะนำอีกอย่างก็อย่าเพิ่งเอาไปไว้ในที่แดดจัดๆช่วงแรกนะครับก็ให้มันฟื้นตัวหน่อย